ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 14 ลงวันที่ 23 กรกฎาคม 68 เรื่องพายุวิภาและฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยพายุโซนร้อนวิภาได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเพรสชันแล้วจากอิทธิพลของพายุวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 23 ถึงวันที่ 24 กรกฎาคม 68 บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนด้านตะวันตกของภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากกับมีลมแรงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกหนักสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก